ำป่าเผ็ดไม่หวานเผ็ดเบาหวานเผ็ดเบาหวานจ้าใส่ถุงนะจ้าเผ็ดค่ะมีผิดสิ่งที่ซัมมี่ตามหาค่ะตำบักหุ่งเลยพ่ออยู่บอกอันนี้ก็จ้าใครโทรมาว่าเอาจ้าเนาะเอาไปกินเที่ยนอยากออกมันบอกเขาอยู่นี่ล่ะจ้าเจ้าเด็กเจ้าหัวสองคนไปดูเซ่ตอนนั้นหนูมานั่งตำรวจไล่หนีตอนไหนต้นเดือนบอกเมียนจ้ะตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์มาไล่หนีไม่มันเก่งคัดอยู่ดอกตอนนี้มันต่อยแค่นั้นแหละนั่งล่องน้ำก็ได้นั่งน้ำนี่ได้อยู่แม่นี่ดอกว่าคันลงน้ำมันก็เสียอันตรายอยู่เนาะปล่อยล่องเดินนั่งน้ำนี่นั่งห่างๆกันพูดแต่ไม่มันก็ไล่ได้เดี๋ยวนี้เก่าเขาไม่ให้นั่งทานที่ทะเลนะคะซัมมี่เอากลับไปกินที่บ้านบายเจอร้านคอฟฟี่ชิคๆน่ารักตรงนี้ด้วยค่ะปั่นนะคะได้ค่ะเยอะSo cute. I have to go clean my hand, eh? I have to go clean my hand after I play with you. You know that? แล้วก็จะไปอีกที่หนึ่งนะคะร้านนี้น่านั่งมากเลยค่ะ วันหลังเดี๋ยวฉันมีมานั่ง
70-80ร้อยหนึ่งไม้2 ไม้เอาไม้กองไม้ละ5 บาท ไม้ละ5 บาทพรีเมียมให้เจ้าอ้วนใต้ตึก อ้วนเจนี่คำมาแล้วโอ้ย One. เจนี่ไปกินไก่เร็วๆไปกินไก่เร็วๆ